กัน วันนี้แม่ทำพะแนงแล้วก็ได้ไข่เค็มมาด้วยจากโลตัสแม่บอกว่าไม่ค่อยเค็มชิมก่อนพอดีนะปกติกินแต่ไข่เค็มตลาดแล้วมันก็เค็มมากเป็นไข่เค็มที่พอดีพะแนงหมูนี่ถ้าครบสูตรคุณจะต้องใส่ซอสด้วยนะคะเพราะว่าพะแนงมันจะหวานนิดนึงใส่น่ากินไหมอร่อยไข่แดงมีน้อยจังพะแนงอร่อยมากอ่ะนี่